โอเคเพื่อนๆเคยไหมครับเวลาจะสมัครเว็บไซต์อะไรสักอย่างเพื่อนๆก็จะกรอก username ลงไปแล้วระบบมันก็จะบอกว่าชื่อผู้ใช้นี้มีผู้อื่นใช้แล้วใช่แล้วครับผมก็เคยแต่ถึงมันจะน่ารำคาญแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยลองใหม่อีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมเพิ่มตัวเลขต่อท้ายไปด้วยแล้วระบบมันก็บอกว่าชื่อผู้ใช้นี้มีผู้อื่นใช้แล้วทีนี้เนี่ยผมเริ่มจะรำคาญจริงๆแล้วผมเลยใช้งานสมองส่วนซิลิบัมเพื่อคิดชื่อที่มันสร้างสรรค์และก็ไม่ซ้ำใครออกมาจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็นชื่อที่ไม่ make sense เหมือนกับภาษามนุษย์ต่างดาวหรืออะไรสักอย่างแต่ผมก็กดสมัครไปนะและในที่สุดระบบมันก็บอกว่าชื่อผู้ใช้นี้สามารถใช้ได้ซึ่งเรื่องมันก็เหมือนจะจบแต่วันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกอินเข้าเว็บนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจำ username ไม่ได้โว้ยโอเคถึงสมัยนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วบางเว็บไซต์เนี่ยมีระบบล็อกอินผ่าน Facebook ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปจำอะไรเยอะแยะให้มันเปลืองพื้นที่ในสมองแต่ระบบ username ซ้ำเนี่ยยังไงก็น่ารำคาญอยู่ดีอะลองจินตนาการดูนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งซึ่งเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตั้งชื่อลูกว่าชื่อเอกแล้วกันแต่เจ้าหน้าที่จดทะเบียนเนี่ยก็บอกว่าขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าคุณไม่สามารถใช้ชื่อเอกได้เพราะมีคนลงทะเบียนชื่อนี้ในระบบแล้วซึ่งผมสามารถแนะนำชื่อที่สามารถใช้ได้อยู่ก็คือเอกเทพซ่า007หรือเอกกี้ผู้จับหมีด้วยมือเปล่าไม่ทราบว่าคุณสนใจจะใช้ชื่อไหนดีครับเฮ้ยทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงไม่ชอบไอ้ระบบเนี้ยแต่นอกจาก username ที่ว่าแย่เนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่แย่กว่านั้นนั่นก็คือ password เมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น account ของอะไรก็ตามผมจะใช้ password เดียวกันทั้งหมดนั่นหมายความว่าถ้ามีใครรู้รหัสผ่าน ID แรกของผมเนี่ยเขาก็สามารถเข้าไปดูข้อความที่ผมส่งให้สาวๆใน MSN ได้ล้อเล่นนะครับผมไม่มีสาวๆหรอกWhat you say? That you only แต่สมัยนี้เนี่ยผมมีพาสเวิร์ดเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละเว็บเนี่ยมันก็มีกฎของมันอยู่เวลาเพื่อนๆตั้งพาสเวิร์ดเว็บไซต์อะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะอารมณ์แบบนี้ไม่ได้ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่1ตัวต้องมีตัวเลขอย่างน้อย2ตัวต้องมีสัญลักษณ์อย่างน้อย1ตัวต้องมีอีโมจิอย่างน้อย3ตัวโอเคมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมต้องจำแค่พาสเวิร์ดเดียวแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมต้องจำอย่างน้อย 3-4 พาสเวิร์ดซึ่งบางทีผมก็ลืมไงว่าผมต้องใช้พาสเวิร์ดไหนแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีบางเว็บที่แบบเลวร้ายสุดๆก็คือเว็บที่ล็อก ID ของเราเมื่อเรากรอกผิดเกิน3ครั้งซึ่งจริงๆเราอาจจะพิมพ์ถูกแล้วก็ได้แต่ว่าเรามารู้ทีหลังว่าลืมกดเปลี่ยนภาษาโอเคมีอีกเรื่องหนึ่งเว็บไซต์สมัยนี้เนี่ยบางเว็บมันมีสิ่งที่เรียกว่า password stain อยู่หรือสิ่งที่ผมตั้งชื่อกับมันว่าความแข็งแกร่งของรหัสผ่านถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยมันก็คือการที่ระบบเนี่ยจะวัดว่าพาสเวิร์ดของเราเนี่ยปลอดภัยแค่ไหนยิ่งพาสเวิร์ดของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากมันก็ยิ่งปลอดภัยมากผมเนี่ยเพิ่งเข้าไปทดสอบไอ้ระบบนี้มาเมื่อวานนี้นี่เองสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยสมัคร username ใหม่ชื่อว่าเต้ Excel File vs แตงโมแล้วกันแล้วผมตั้งพาสเวิร์ดว่า555512ระบบมันจะบอกว่าพาสเวิร์ดของคุณเนี่ยไม่ปลอดภัยซึ่งผมงงมากว่ามันไม่ปลอดภัยยังไงวะเนี่ยไอ้คำว่าเต้ Excel File vs แตงโมเนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้คำว่า555512นี่เลยใครมันจะไปรู้ถูกไหมครับทำอย่างกับว่ามันจะมีแฮกเกอร์ที่แบบ IQ 3278มาแฮกอีเมลนั้นแล้วก็คิดประมาณว่า username เต้ Excel File vs แตงโมงั้นเหรอบอกเลยว่า easy มากๆถ้าลองดูจากข้อมูลที่มีแล้วเนี่ยอีเมลนี้มีคำว่าแตงโมอยู่ซึ่งมาจากแตงโมที่เป็นดาราซึ่งคำว่าดาราแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าดาวเหมือนกับดาวซินโดมโดมก็คือโดมประกรณ์ลำนั่นก็คือลำวงและวงก็คือวงกลมซึ่งมี360องศาและโปเกมอนหมายเลข360ก็คือโซนาโนะโนะอะไรงั้นเหรอก็โนบิตะจากการ์ตูนเรื่องโดเรมอนยังไงล่ะโดเรก็คือโน้ตดนตรีแต่คำว่าโน้ตก็มองอีกอย่างได้ก็คือโน้ตอุดมและโน้ตอุดมก็ทำให้คนหัวเราะเป็นเสียง5555นอกจากนี้เขายังมีการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนถึง12ครั้งรวมกันเป็นพาสเวิร์ด555512นั่นเองทีนี้เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเดาให้ถูกแล้วถ้าพาสเวิร์ด555512เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วพาสเวิร์ดอะไรที่มันปลอดภัยสำหรับ username เต้ Excel File vs แตงโมล่ะครับซึ่งตามระบบของเว็บที่ผมไปทดสอบมาเนี่ยพาสเวิร์ดที่ปลอดภัยก็คือ
เต้ Excel ไฟล์โอเคเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่ต่อให้ไม่มีระบบตรวจสอบความปลอดภัยพวกนี้เนี่ย Account ของผมก็ไม่มีทางที่จะโดนแฮ็กจากพวก